เลือกพื้นสตาร์ทผิดเนี่ยระวังชีวิตเปลี่ยนเลยนะวันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเป็นรองเท้าพูม่าเห็นไหมชุดพื้น FG ชุดพื้นออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับเหมาะกับสายสปีดซึ่งปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับมันเหมาะกับหญ้าจริงเท่านั้นแล้วลองมาดูปุ่มแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่ม MG ซึ่งมาจากค่ายเดียวกันคือค่ายพูม่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยซึ่งมันจะเหมาะคนที่ชอบเล่นหญ้าเทียมและสามารถที่จะรักษาสุขภาพหัวเข่าของเราได้ด้วยน้ำหนักระหว่างชุดพื้น FG กับ MG ก็จะไม่ต่างกันมากซึ่งถ้าเราไปเลือกชุดปุ่มที่เป็นปุ่มเทิร์ฟหรือปุ่มสำหรับหญ้าเทียมมันจะต้องแลกกับน้ำหนักที่มันมากมาดูทางฝั่ง Nike นะครับ Mercurial ตัวนี้สวยมากๆเลยชุดพื้นตัวนี้เป็นชุดพื้น FG สายหญ้าเทียมถ้ารักสุขภาพก็ข้ามไปก่อนนะครับหรือเลือกชุดปุ่มที่เหมาะกับสนามใครเคยมีประสบการณ์ในการเลือกชุดปุ่มผิดมาแชร์กันได้นะครับ